อันนี้คือแบกใบตองมาจากซอกเขาเนาะค่ะโอ้โหกว่าจะได้ใบตองเนาะค่ะกว่าจะได้มาเป็นใบตองห่อดอกไม้กันลำบากคือกันเด้อค่ะอู้เอามาวางไว้แล้วก็สกรีดเป็นแหนบแบบนี้เด้อจ้าอันนี้เป็นใบตองปลาเนาะค่ะเลือกเอาเฉพาะใบที่บ่แตกนะคะ